Living Creator รอบนี้ได้เป็นกล่องอาหารนะคะ แล้วก็ Electronic Kettle นะคะ เป็นการร้อนแบบสีน่ารักมากทุกคนว้าวน่ารักมากแล้วก็ไม่ต้องฝากน้องไข่มุกที่มาแล้วสีน่ารักมากเลยอะพาเทลมากทุกคนแล้วแม้แต่รักเขาอะยังแบบสีน่ารักเลยอะแค่นี้ก็สีคือแบบดีไซน์น่ารักมากเลยทุกคนมันใช้แบบง่ายอะแล้วก็เบาด้วยนะคะจุน้ำได้1 ลิตรเลยนะคะก็คือแบบต้มมาม่าทำซุปหรือกาแฟอะไรได้หมดเลยค่ะพอน้องวางกับแป้งคือสีเขาจะตัดกันเขาจะเน้นแบบดีไซน์ที่สีเยอะๆแบบเป็นโทนที่เขาคิดมาแล้วว่าตัดกันสวยเป็นคนแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องอาหารนะคะที่แบบเป็นเล็กๆแล้วก็แบบยืดออกมาได้ค่ะแต่น้องยืดได้อีกน่ารักมากเลยอ่ะนี่นะคะก็ไว้น่ารักจะทำแป้งตอร์ติญานะคะแล้วก็ผักขมแล้วก็มีไข่ต้มอยู่กับแฮมที่เหลืออยู่ก็เลยจะรวมเป็นตอร์ติญาผักขมอบชีส
วันนี้เอาน้องไปด้วยเคี้ยววันนี้จะไปนิทรรศการนะคะ แบบเป็นน้องหมาน่ารักมากเลยวันนี้ใช้ชุดปีไนลอนนะคะน่ารักมากเลยเอาน้องมอลลี่ไปด้วยน่ารักไหมไฟไหม้
Polly Pocket มาค่ะทุกคน เป็น Magical Mansion นะคะ ของปี 1994 น่ารักมากเลย